วัสดีครับพบกับแล้วก็จะมาอยู่กับเกม Battle Cat EP 2 กัน พูดผิด แล้วก็จะเล่นด่านเดิมให้เดิมนะ เพราะเราเล่นไปแล้วเก็บ EXP อัพตัวโอ้ชิโชชัมเมนชาเมนชามาสิใครกลัวแล้วก็เพิ่งทดลองได้ตัว400อันนี้ตอนก่อนถ่ายคลิปกันโอเคไปเลยตอนนี้ก็รัวๆเลยตอนนี้รัวๆไม่ต้องห่วงจะเล่นรัวๆกัดกลัวอะไรพวกมันเราใช้ตัวเริ่มต้นไปเพราะอัปเกรดมันไปแล้วพูดผิดอีกโอเคครับมันก็จะพังแล้วนะเสียงดังไปปะใส่หูฟังตลอดเวลาถ่ายคลิปมันได้ยินเสียงแปลกๆมาด้วยคือมีคนคุยแถวนี้โอเคแล้วก็จะเสร็จแล้วก็จะมาอัปเกรดต่อคลาสอัพตัวที่ใช้บ่อยๆแล้วกันนี่ตัวนี้กับตัวนี้ทักอีกด่านแล้วกัน1-2 China Thailand เย้ด่านสุดท้ายแล้วนะครับไปเลยเฮ้ยโทษติดกดเราไม่สนใจนายเนื่องจากนายเป็นพระเจ้านี่หน้าตาแปลกมากในเกมเนี่ยBattle Cat EP 2โว้มันเอากับเราก็ให้เกมจบเร็วขึ้นเราจะทำอะไรดีลามีคนพูดกันเสียงดังมากๆตอนนี้เล่นต่อไปเรื่อยๆจบตอนนี้เผื่อไอตัวนี้จะเทินถึงนี่ไอขวาน่ะขวานก็ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันเดี๋ยว EP หน้าจะมาเก็บ XP กันเอาแบบเยอะๆเลยงั้น EP นี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับโอเค